วดโอ้โหนี่ที่น้องนี่มี UV ครับนี่พัฒนาแล้วใครที่มีรถไฟฟ้ามาได้นะครับแต่ผมไม่มีนะครับนี่ดูคนเอาคลิปมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกแต่งตัวมาดูผมครับกินกาแฟไปเชื่อไรเดี่ยวแล้วครับผมเข้ากันครับผมไม่เป็นไรครับการนี้โอ้ไม่มานานเนี่ยเดี๋ยวนี้ทำแบบไม่น่าสุดประมาณก่อนดีแล้วโดนลบไม่เคยมีครับพอน้ำเปล่าครับน้ำด้วยและไก่ก้านซีโร่เวสนะครับขยะเนี่ยถือก็มาครับแต่ถ้าตัวคุณเป็นขยะก็ไม่ต้องออกไปนะไม่ต้องเข้าไปนะครับหน้าฝนก็เย็นเขียวดิน้ำนิดเดียวเจอเจ้าผิดเช็คก่อนครับลิงนะครับเฮ้ยตัวนั้นมีลูกอ่ะเอาเรื่องเว้ยเนี่ยเลยอย่าก้าวอย่าล่วงขึ้นถึงมาก โอ้โหคือเรื่องจะพังแล้วเฮียแค่ขาดูก็สั่นเลยเฮ้ยเราต้องได้ลูกที่สวยเฮ้ยอันนี้มาได้เห็นน้ำแจ่มๆเลยโอ้ดูลองน้ำมันมาเบียดผมเนี่ยจะเป็นขนาดนี้วะโอ้ยละอองมาเต็มที่เลยเฮ้ยเฮลล์ลงว้าว
เราก็มาถึงนะครับน้ำตกเหวสุวัดห้ามสูบบุหรี่เปิด7 โมง5 โมงทานเครื่องดื่มห้ามเล่นน้ำตกเหวสุวัดห้ามโดนบินห้ามเล่นน้ำทางลงน้ำตกกดเลย No smoker นี่ง่ายกว่าด้วยแล้วทางเดินก็เล็กด้วยไอ้บันไดอ่ะ อันนี้เดินสบายกว่า